ดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองชิมมะเขือเทศ5 สีกันนะคะ สีช็อกโกแลตค่ะ สีเขียวค่ะ สีส้มค่ะ และก็สีเหลืองค่ะ สีแดงค่ะ อยากลองยัง อยากลองแล้วค่ะ สีเขียวตัวนี้นะคะนี่มันโคตรน่ากินมากแต่เราให้แม่กินดีกว่าเถอะนา ทำไมหนูไม่กินเลย ไม่ชอบอ่ะ ชิมเผ็ดเกียวกับเมจิงเผ็ดเกียว แล้วแม่ว่าสีเหลืองน่าจะอร่อยนะต่อไปสีเหลือง ต่อไปสี ส้มแม่จ๋าอย่าเอาแล้วเดี๋ยวแม่กินไม่อิ่ม สีส้มแม่ชอบกินมากเลยนะคะ แม่เอาสีนี้เหรอ ต่อไปสีแดงหนูจะลองชิมสีเหลืองค่ะดูเมื่อกี้อ่ะอร่อย กัดไปยัง หนูกินพริกเกียร์ เอา